บนโซเชียลแชร์เตือนให้ระวังน้ำตาลในผักคนเป็นเบาหวานหรือผู้ที่ต้องคุมน้ำตาลอาจจะไม่เหมาะกับผักบางชนิดชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับผู้อำนวยการสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับเราต้องระวังน้ำตาลในผักจริงเหรอครับต้องทำความเข้าใจกันนิดนึงว่าผักเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแป้งหรือที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตแป้งพวกนี้มันต้องผ่านกระบวนการย่อยการดูดซึมเข้าไปในร่างกายซะก่อนจึงจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลกลูโคสค่ะอาจารย์ชี้ว่าเนื้อหาในภาพที่แชร์กันนี้หากเปลี่ยนคำว่าน้ำตาลเป็นคำว่าแป้งก็จะพอทำให้ข้อมูลถูกต้องได้บ้างมันไม่ใช่น้ำตาลต้องเปลี่ยนใหม่ก็คือปริมาณแป้งหรือปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่มีอยู่ในผักใบและผักหัวส่วนเปอร์เซ็นต์ที่เขาใส่อยู่นั้นมีประมาณนั้นจริงๆในเมื่อแป้งเข้าไปในร่างกายก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอยู่ดีแล้วมันต่างกับการที่น้ำตาลเข้าไปในร่างกายตรงๆยังไงครับแป้งถ้ากินในรูปของผักนะผักก็จะมีใยอาหารก็จะชะลอการดูดซึมก็จะเข้าเซลล์ได้ช้าลงแต่ถ้ากินน้ำตาลกินน้ำเชื่อมหรือกินน้ำหวานมันเข้าทันทีเลยเพราะมันไม่มีตัวที่ไปจับในภาพนี้เขาแบ่งผักเป็น4กลุ่มแรกผักเหล่านี้มีแป้ง 3-5% อันนี้ถูกแต่ถามว่าพวกนี้มีอันตรายไหมไม่ค่ะพวกนี้เป็นประเภทผักใบจะได้ทั้งวิตามินเกลือแร่แล้วก็ใยอาหารเวลาเราคำนวณเราจะไม่เอาพลังงานจากผักใบพวกนี้มาใช้ด้วยซ้ำกลุ่ม2ผักที่มีแป้ง 5-10% ทานได้หมดนะฮะแป้งก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ถึงแม้จะ 10% ไม่ต้องกังวลกลุ่ม3เขาบอกผักเหล่านี้มีแป้ง 15-20% มันฝรั่งนะใช่ก็มีประมาณสัก 20% แต่พวกอื่นๆเนี่ยก็ไม่ได้สูงถึงขนาดนั้นและกลุ่ม4 20-30% เขาบอกกลุ่มนี้ไม่เหมาะกับคนเป็นเบาหวานอันนี้เป็นเรื่องจริงแต่ใบขี้เหล็กเนี่ยเอาแยกมาต่างหากนะคะเพราะเราทานไม่ได้หรอกค่ะ100 กรัมมันเยอะในดอกขี้เหล็กหรือในใบขี้เหล็กเนี่ยมีประมาณสัก10 กว่า%เท่านั้นค่ะจริงๆแล้วใบขี้เหล็กเราต้องไปต้มด้วยซ้ำเพราะว่ามันมีสารพิษถ้าเราไม่ต้มอาจจะทำให้เกิดภาวะตับอักเสบได้พูดง่ายๆคือผักกลุ่มที่เป็นหัวมักจะมีแป้งเยอะใช่แค่นั้นแหละนึกอย่างเดียวว่าผักหัวมันมีแป้งเยอะคาร์โบไฮเดรตเยอะแล้วคุณมีโอกาสทานได้เยอะด้วยท่านที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานหรือกำลังจะเป็นหรือต้องการลดน้ำหนักก็ต้องระวังกลุ่มนี้แค่นั้นเองจริงๆแล้วตัวเลขปริมาณแป้งเหล่านี้เขาเทียบจากผักที่น้ำหนักเท่ากันแต่ว่าตอนกินจริงๆอาจจะกินได้ไม่เท่ากันครับเราต้องคำนึงถึงปริมาณของผักที่เรารับทานได้เป็นหลักมันที่100 กรัมเนี่ยประมาณหัวฝักหวานเนี่ยเราทานหมดแต่ผักหวาน100 กรัมเนี่ยเราทานไม่หมดแค่50 กรัมนี่ก็เยอะแล้วที่เราจะทานเข้าไปน้ำหนักเขาค่อนข้างที่จะเบานั้นโทษจากการได้รับน้ำตาลเกินก็จะไม่ได้มากถึงขนาดนั้นแล้วเราจะมีโอกาสเป็นเบาหวานเพราะชอบกินผักไหมครับไม่ได้ค่ะไม่เคยเจอส่วนใหญ่แล้วคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยเราจะบอกว่าให้ทานผักเยอะๆนอกจากช่วยในการระบายแล้วเนี่ยทำให้เรากินอาหารอย่างอื่นๆเนี่ยได้น้อยลงด้วยเพราะเราอิ่มจากการรับทานผักแต่สรุปแล้วเรื่องน้ำตาลในผักนี่เป็นยังไงครับไม่จริงนะคะมันควรจะเปลี่ยนเป็นปริมาณของแป้งหรือคาร์โบไฮเดรตส่วนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่มันมีอยู่อะตรงนั้นถูกต้องค่ะทุกคนมีความสุขกับการกินได้เพียงแค่รู้ขอบเขตปริมาณที่เหมาะสมนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรคิดให้ดีนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์